และทางฝ่ายกฎหมายของพรรคก็จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด ซึ่งคอมเมนต์ในการแถลงนะของผมในวันนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะส่งให้ กกต. ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป วิโรจน์ สส. พรรคประชาชน จ่อฟ้องมือดี IO และเพจต่างๆ รวมถึงคอมเมนต์อีกด้วย เอาผิดตามกฎหมาย ใส่ร้ายป้ายสี ใช้วาทกรรมเพื่อดิสเครดิตพรรคประชาชน ขอถามวิโรจน์หน่อยครับ แบบนี้ฟ้องปิดปากประชาชนหรือไม่ ไหนธนาธรบอกว่าประชาชนไม่ควรติดคุกเพราะคำพูด ฟังแล้วมันย้อนแย้งอีกแล้วนะ สรุปพรรคประชาชนจะเอายังไงกันแน่ พอประชาชนออกมาพูดแสดงเสรีภาพ แสดงความคิดเห็น ก็โดนพรรคประชาชนไล่ฟ้องกันหมด สส. พรรคประชาชนพูดได้ แต่ประชาชนพูดไม่ได้หรืออย่างไร ประชาชนตั้งคำถามผิดหมด หรือพรรคส้มจะใช้วิธีนี้เพื่อปิดปากประชาชน ใครอยู่ฝั่งตรงข้าม ใครที่ออกมาแสดงความคิดเห็น ปิดปากฟ้องหมด พรรคประชาชนจะใช้วิธีนี้กับประชาชนใช่หรือไม่อย่างไร